สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะนั้นมีเมนูเครื่องดื่มมาฝากกันอีกแล้วค่ะซึ่งเมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือเมนูน้ำเต้าหู้โกโก้ไข่มุกค่ะหลายๆคนเนี่ยอยากจะทานนะคะพวกชานมไข่มุกแต่ว่าติดตรงที่แพ้นมวัวค่ะวันนี้เราเลยจะใช้เป็นน้ำเต้าหู้นะคะที่ได้จากถั่วเหลืองเองได้ทั้งโปรตีนแล้วก็ความอร่อยอีกด้วยค่ะขั้นตอนแรกของการทำน้ำเต้าหู้นะคะเราก็จะมาปั่นน้ำเต้าหู้กันก่อนค่ะสำหรับน้ำเต้าหู้นะคะเราก็ได้จากถั่วเหลืองค่ะที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วใส่ลงไปเลยนะคะในโถปั่นใครจะใช้เป็นแบบเต็มเม็ดก็ได้นะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาในการแช่มากกว่าเมล็ดถั่วเหลืองที่ผ่าซีกแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ใส่น้ำลงไปค่ะให้ท่วมตัวเมล็ดถั่วใครชอบเข้มข้นมากก็จะใส่น้ำน้อยหน่อยค่ะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็ปั่นจนละเอียดดีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปกรองกันค่ะเราก็จะเอาถั่วเหลืองที่เราปั่นกับน้ำนะคะมากรองกันที่การกรองนะคะเราจะมีกระชอนด้านล่างนะคะแล้วก็รองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้ค่ะเศษกากถั่วเหลืองนะคะจะได้ไม่หล่นลงไปค่ะเสร็จแล้วก็รวบผ้านะคะทั้ง4มุมแบบนี้ค่ะแล้วก็บิดให้น้ำออกมาเยอะที่สุดค่ะโอเคค่ะพอน้ำออกจนหมดแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำเต้าหู้ที่เรากรองได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาต้มไข่มุกกันก่อนค่ะเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะไข่มุกจะต้องต้มในน้ำเดือดเท่านั้นนะคะพอน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เขาแตกตัวกันก่อนค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะคะให้เขาเนี่ยบวมแล้วก็สุกใสเลยนะคะในระหว่างที่รอต้มไข่มุกนะคะเราก็จะมาต้มน้ำเต้าหู้รสโกโก้ของเราค่ะใส่น้ำที่เราคั้นไว้เมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เปิดเตาค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ผงโกโก้ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้โกโก้ละลายนะคะพอละลายก่อนพอน้ำเต้าหู้รสโกโก้เดือดนะคะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะพอน้ำตาลละลายนะคะเราก็จะพักเอาไว้ให้เย็นก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรารอไข่มุกสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะตอนนี้นะคะตัวไข่มุกก็พองได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะนำไปใช้นะคะเราจะเอาไปล้างเมือกออกก่อนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำเต้าหู้โกโก้ไข่มุกนะคะใครที่ชื่นชอบพวกชานมไข่มุกนะคะลองเปลี่ยนมาเป็นน้ำเต้าหู้ดูค่ะรับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะก็สามารถเข้าไปชมอย่างละเอียดนะคะได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ